ไทยจังนะก็วันนี้ค่ะมินจะมาเรียกเป็นโมนินะคะก็มี2ตัวนะคะก็ป้าซื้อให้นะคะก็ต้องขอบคุณป้านะคะก็แบบถ้าเพื่อนเห็นขอบตาดำอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคือวันนี้เป็นวันภาษาไทยวันที่29แต่ว่ามันตรงกับวันเสาร์นะคะเรียนมินเลยจัดวันที่26ก็คือวันนี้มินก็ได้แต่งชุดไทยนะไปประกวดเขาเรียกอะไรแข่งตำส้มตำซึ่งก็แบบโอ้โหอะไรเนี่ยมากไปดูกันเลยซึ่งมินก็ได้ลงรูปไปใน IG นะใครที่แบบ follow IG อยู่ก็อาจจะเห็นนะคะจะมี2ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเรืองแสงกับแบบโดนแดดแล้วมันจะเห็นเป็นสีนะคะไปดูแบบเรืองแสงกันก่อนนะคะจะเป็นรูปฮิปโปนะคะส่วนแบบนี้นะคะจะเป็นรูปเป็ดมินซื้อมาตัวละ30 บาทนะคะซื้อจากตลาดนัดเดี๋ยวมาดูทีละตัวกันเลยคือวันนี้เปลี่ยนมุมนะกลิ่นก็ยางกลิ่นเหมือนเดิมกลิ่นเหมือนเดิมทุกอันอะตรงนี้นะคะจะเป็นแบบคือมีสามารถเอานิ้วเข้าไปใส่ได้เดี๋ยวสินี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะบีบดูนะคะคือมันจะยืดได้นี่คือเนื้อนุ่มๆเด้งๆเหมือนโมจิด้านล่างนี้จะเป็นขานะคะคือขาน่ารักมากอ่ะก็คือด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือมันสามารถใส่นิ้วได้ซึ่งมีก็ไม่รู้ว่ามันต้องไว้ใส่อะไรเนาะมันก็สามารถยืดได้เยอะเลยแล้วก็เนื้อนุ่มเหมือนโมจิเดี๋ยวเราไปดูอีกชิ้นหนึ่งกันนะคะเดี๋ยวมินจะให้ดูว่ามันเรืองแสงจริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวตอนสุดท้ายแล้วกันมาแกะกันเลยกลิ่นก็เหมือนกันค่ะกลิ่นพารายางนั่นแหละจะเป็นเป็ดวันนี้เนื้อเด้งๆเหมือนกันวันนี้เนื้อจะตัวใสๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบเรืองแสงไม่ใช่เรืองแสงโดนแดดยืดอันนี้คือเหมือนจะยืดได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าตรงช่วงตัวเนาะตรงนี้มันจะดูแบบยืดได้เยอะกว่าคือมินไม่มีแดดนะคะคือตอนนี้เวลา3:23นะคะคือไม่มีแดดแล้วก็ตามดู I can see white นู่นค่ะโอเคเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้านะที่จะมาโดนแดดให้ดูมินจะสะสมคอลเลคชันโมนี้นะคะคือมีอีกตัวที่มินอยากได้คือแกะคือมินยังไม่มีเลยเดี๋ยวมินจะไปตามล่าหาแกะมารีวิวให้ได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะจริงหรือเปล่านะคะเรื่องแสงโดนแดดอันนี้คงจะเป็นที่หลังหรือว่าคลิปหน้าเนาะคือตัวนี้จะให้ดูก่อนค่ะเพื่อนๆคือมินได้ลองมาเข้าที่มืดนะคะแล้วมันก็ไม่เรืองแสงนะคะนี่คือเมื่อกี้เข้าใต้ผ้าห่มก็คือมันก็ไม่เรืองแสงอะเนาะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคะผมขอฟังเสียงคุณยิ่งกว่าเสียใจก็พี่พันไม่เลือกผมเลยก็มันอาจจะเรืองแสงไม่ได้แต่ความน่ารักนี่โหน่ารักจริงคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมติดใจเพจแล้วเจอกันด้วยนะคะบ๊ายบาย